ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันระดมสรรพกำลังเตรียมความพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุปะบึกล่าสุดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนำอุปกรณ์เครื่องมือจักรกลรถกู้ภัยมาซักซ้อมทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่และฝึกทบทวนทักษะการช่วยเหลือเสมือนปฏิบัติในพื้นที่จริงโดยหากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการร้องขอศูนย์ปภ.เขต 8 และปภ.จังหวัดพิจิตรพร้อมส่งทีมลงพื้นที่ทันทีโดยการปฏิบัติงานแบ่งเป็น2ส่วนแรกเตรียมความพร้อมของเครื่องจักรกลในการใช้บรรเทาสาธารณภัยส่วนที่2เตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนต่างๆและมีการจัดเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญเหตุไว้พร้อมเผชิญกับเหตุวิกฤตแล้วด้วย